กับ DFT นี่เรามาเล่นการตำปลานึ่งมะนาวครับอันนี้น้ำซอสกับน้ำซอสเนี่ยเอามาลงใส่ข้อกับข้อปล่อยกับข้อปล่อยแบบนี้แล้วก็เอามาใส่หลังถึงนึ่งกับนึ่งแบบนี้กับตั้งน้ำให้เดือด